สวัสดีค่ะมื้อนี้สิมาเฮ็ดหูหมูตกคกเนาะค่ะบ่มีหยังหลายเริ่มต้นที่กระเทียมและพริกนะคะโขกให้เข้ากันนะคะหูหมูตกคกค่ะหูหมูตกครกตกครกหูหมูตกคกก็บ่มีหยังหลายพี่น้องเริ่มต้นไปเลยค่ะตำบักพริกกระเทียมแผ่เข้ากันเอาข้อแหลกนะคะมักเผ็ดหลายก็ตำให้มันแหลกค่ะคันบ่มักเผ็ดแห้งก็เอาข้อแหลกๆเอาข้อแหลกประมาณนึงเนาะค่ะนี่ก็ประมาณนี้นะคะจากนั้นเฮาก็จะใส่น้ำมะนาวลงไปเลยค่ะมีหน่อยบ่ใส่เปลือกนะคะเพราะว่ามันขมใส่แต่น้ำเนาะค่ะใส่น้ำมะนาวลงไปเลยตามด้วยมะเขือเทศแล้วก็มะเขือเปาะนะคะมะเขือเปาะบ้านเฮามะเขือกอกกับมะเขือเทศผงชูรสน้ำตาลน้ำปลาร้านะคะหรือว่าน้ำปลาแดกนี่แหละค่ะน้ำปลานิดหน่อยขอให้เข้ากันให้เครื่องมันเข้ากันก่อนนะคะจากนั้นเฮาจะใส่เส้นมะฮุงลงไปนิดเดียวค่ะใส่เส้นมะฮุงลงไปเพื่อให้มันมีผักเนาะค่ะใส่เส้นใส่อย่างอื่นได้บ่ใส่ได้ค่ะใส่แค่รสโขดฝอยก็ได้หรือสิใส่แตงกวาก็ได้เนาะค่ะเพียงน้อยบ่มีแค่รสบ่มีแตงกวามีหน่อยได้ใส่มะฮุงลงไปหน่อยนึงเนาะค่ะจากนั้นก็ใส่หูหมูลงไปเลยค่ะมีหน่อยสิใส่หมดเลยนะคะหูหมูโคให้เข้ากันหูหมูตกครกหรือว่าส้มตำหูหมูตกครกก็ได้เนาะค่ะรสชาติก็ขึ้นอยู่ที่พี่น้องมักเนาะค่ะอาจจะออกหวานเปรี้ยวหรือว่าเผ็ดหวานหรือว่าเผ็ดเปรี้ยวเข้มแล้วแต่พี่น้องมักเนาะค่ะมีหน่อยก็จะขอซิมก่อนรสชาติก็ขาดน้ำปลาหน่อยนึงนะคะจากนั้นแม่เนี่ยหน่อยก็จะใส่สาละแหน่นะคะถ้าบ่มีสาละแหน่สิบ่เป็นหมูตกคกนะคะพี่น้องนี่ค่ะเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวแม่เนี่ยหน่อยก็จะตักใส่จานนะคะเอาวางแป๊บนึงเทคกเลยเนาะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะนี่คือหนึ่งเมนูพี่น้องลองเฮ็ดเบิ่งนะคะหูหมูตกคกค่ะเรียบร้อยค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณด้วยค่ะพี่น้องที่กดติดตามให้นะคะด้วยรักจากใจเช่นเดิมจ้า